ที่จังหวัดภูเก็ตลิงมากมายอาศัยอยู่ตามภูเขาและริมทะเล พวกมันมักจะออกมาหาอาหารตามจุดท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวต่างตื่นเต้นกับความน่ารักและความซนลิงในภูเก็ตจึงกลายเป็นเสน่ห์ที่ใครก็ไม่ลืม